ครับสวัสดีครับวันนี้ช่างไอเดียบันเจิดนะครับก็จะมีเทคนิคนะครับสาระมาแนะนำนะครับก็อาจจะนำไปใช้กับของท่านได้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับอย่างที่เจอปัญหานะครับเจอปัญหาก็คือหลังคานะครับหลังคาของตามบ้านมั่งหรืออะไรมั่งนะครับที่เจอปัญหาคือลมพายุลมแรงนะครับหลังคาหลุดหลังคาเปิดนะครับหลังนี้นะครับโดนมาแล้วนะครับเปิดทั้งหมดนะครับเปิดทั้งหมดเลยนะครับโดนลมตีพัดนะครับต้องขึ้นโครงขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ตอนนี้มาคิดดูว่าเพราะบริเวณนี้นะครับจะเป็นพื้นที่สวนเปิดโล่งนะครับลมจะเข้าตีปะทะแรงมากนะครับโดยเฉพาะผนังด้านในกับพอลมปะทะปั๊บมันจะยกขึ้นด้านบนนะครับทำให้หลังคาในชำรุดบ่อยนะครับก็ได้หาวิธีแก้นะครับหาได้วิธีแก้ก็คือเราป้องกันเพื่อไม่ให้การเสียหายของกระเบื้องของหลังคานะครับที่ได้ดำเนินการไว้นะครับเพื่อป้องกันปัญหาหลังคาโดยเฉพาะด้านเปิดนะครับด้านเปิดที่ต้องมีลมปะทะแรงๆหรือว่าคิดว่าจะไม่แข็งแรงนะครับอย่างชุดนี้นะครับชุดข้างในนะครับจะเป็นโครงเหล็กเชื่อมทั้งหมดแล้วนะครับค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับชุดนี้จะเสริมด้วยไม้นะครับคือมองแล้วปัญหาที่จะเกิดขึ้นคือตามจุดต่อนะครับพวกนี้จะตีด้วยตะปูนะครับตีด้วยตะปูแล้วก็ใช้ตะปูไม่ใหญ่นักด้วยนะครับทำให้เวลาเราลมตีปั๊บมันจะเกิดอาการถอนตัวกระพือถอนตัวเรื่อยๆนะครับอันนี้เราก็ใช้ปกติครับใช้การตีตะปูปกตินะครับตะปู2ตะปู3 ครึ่งอะไรก็แล้วแต่เราจะใช้นะครับก็มาดูนะครับมาดูทางนี้แนวจุดต่อนะครับที่วิธีแก้ไขนะครับวิธีแก้ไขง่ายๆไปใช้กับโรงเรือนของท่านได้นะครับที่บ้านหรือว่าที่สวนที่ไหนก็ตามนะหรือว่าบ้านท่านถ้ามองแล้วนะครับน่าจะมีโอกาสหลุดนะครับทำเสริมได้นะครับทำเสริมได้โดยเฉพาะหนึ่งนะครับจุดต่อระหว่างตัวคานตัวนี้ครับหัวเสานะครับตัวนี้อยู่ได้น็อตถือว่าแข็งแรงนะครับถ้าเสาเราแน่นนะครับเสาเราแน่นจะอยู่นะครับต่อไปคือนะครับตัวนี้นะครับมันจะถูกยึดด้วยคานเนี่ยด้วยตะปูนะครับมันจะเป็นจุดบอบบางนะครับจะตียึดข้างๆนะครับสมมติเราตอนนี้บ้านเรายังไม่ชำรุดนะครับวิธีคือใช้ลวดนะครับรัดเสริมนะครับลวดที่ดีๆนะครับลวดที่ไม่เป็นสนิมนะครับไม่ใช่เป็นลวดเบอร์16นะครับลวดเบอร์16ที่ใช้ในสวนนะครับที่เหลือใช้นะครับก็มารัดนะครับรัดเพิ่มนะครับตามจุดต่างๆนะครับจุดระหว่างตัวแผ่นรับแผ่นกระเบื้องกับตัวเนี้ยเรารัดเพิ่มนะครับรัดเพิ่มทุกจุดนะครับจุดที่คาดว่าจะเป็นจุดยกนะครับใช้ลวดไม่เยอะนะครับจุดละเส้น2 เส้นก็ได้นะถ้าท่านต้องการแข็งแรงนะครับจุดพวกนี้นะครับเวลาลมเข้าตีปั๊บเนี่ยมันจะกระพือทำให้ตะปูถอนพอถอนจนสุดจังหวะปั๊บมันก็จะยกเปิดแล้วก็ชำรุดเสียหายทั้งหมดนะครับอันนี้เราจะรัดช่วยนะครับ1มันอยู่ด้วยตะปูแล้ว2เรารัดด้วยเชือกรัดด้วยลวดนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดอาการถอนตัวเวลาลมกระพือนะครับลมเข้าตีแรงๆนะครับจะช่วยได้นะจะช่วยได้นะครับต่อไปนะครับเมื่อโดนหนักๆเข้ากระเบื้องนะที่อยู่ด้านชายเนี่ยมันจะโดนลมยกมากที่สุดนะครับจะทำให้เปิดจากด้านนอกเข้าด้านในนะครับถ้าลมแรงนะครับวิธีแก้นะครับก็จะใช้นะครับใช้ลวดนะครับขึงโยงข้ามเลยนะครับขึงโยงข้ามเข้าด้านนอกนะครับโดยเฉพาะชายด้านนอกนะครับชายด้านนอกแนะนำให้สมควรทำนะครับใช้ลวดเนี่ยผมใช้ลวดตัวนี้นะครับขึงคอร์สข้ามไปเลยนะครับไปหาฝั่งนู้นเลยนะครับแล้วก็รัดให้พอดีนะครับเสร็จแล้วก็มาดูด้านแนวของด้านนอกนะครับด้านนอกมาดูด้านนอกนะครับก็จะเห็นนะครับจะเห็นวิธีนะครับวิธีการเมื่อเราคอร์สลวดมาครับลวดจะวิ่งตรงนะครับวิ่งตรงต่อไปนะครับเราก็จะใช้ลวดเส้นเล็กนะครับลวดเส้นเล็กครับดึงเสริมขึ้นมานะครับดึงเสริมเข้าจุดนะครับอย่างนี้นะครับชายนอกมันจะมีจุดนะครับน้ำหยดอยู่นะครับถ้าท่านไม่เพราะเป็นชายด้านนอกนะครับอันนี้จะเป็นของเกษตรนะจะไม่ซีเรียสเรื่องรั่วนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราล็อกนะเราก็จะล็อกด้านล่างเสริมนะเท่ากับว่าเรามีเชือกคอยรัดด้านบนนะครับคอยรัดด้านบนเหมือนสเตย์คอยรัดไว้นะครับแล้วก็ล็อกกับตัวโครงด้านล่างนะครับพอโครงด้านล่างเราก็ยึดด้วยลวดแล้วนะครับเราก็ยึดด้วยลวดแล้วนะครับมันก็กลายเป็นการช่วยกันนะครับตัวนี้ใช้สกรูยิงกระเบื้องจะดีกว่านะครับถ้าเป็นพวกขออะไรพวกเนี้ยมันจะยกตัวง่ายกว่านะครับตัวนี้เขาก็ว่าเป็น2 ชั้นนะครับ
แล้วก็รัดเสริมเข้าไปนะครับก็คือตัวเนี้ยเราป้องกันแรงยกจากของลมที่จะยกกระเบื้องแต่ละแผ่นนะครับ แต่ละแผ่นนะครับถ้ามันยังยกได้เนี่ยโดยยกตัวนี้ไม่ได้มันก็จะหลุดออกทีละแผ่นนะครับพอหลุดแผ่นแรกแผ่นที่2ก็จะหลุดนะครับมันจะหลุดตามกันไปเรื่อยนะครับถ้าลมแรงนะครับวิธีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะยิงนะครับยึดทั้งแนวนะครับเว้นช่วงห่าง1 แผ่นนะครับครับชายด้านนอกนี่ก็จะแน่นแล้วนะครับถ้าเกิดว่าบ้านท่านหรือว่าสวนท่านหรือว่าบริเวณไหนก็ตามเจอปัญหาเหล่านี้นะครับ แนะนำนะครับใช้ลวดนะครับใช้ลวดเสริมหรือว่าเชือกก็ได้นะเชือกหรือว่าวัสดุอะไรก็ตามเป็นการรัดไว้เพื่อไม่ให้ลมมาดันแผ่นสังกะสีเองกระเบื้องเองนะครับให้ยกตัวบ้านเก่าๆนะครับที่ว่าเจอปัญหายกทั้งโครงเนี่ยไอ้พวกนี้จะไม่แน่นนะครับที่ว่าตามข่าวที่เห็นนะครับคือจะถูกยึดด้วยตะปูนะครับถูกยึดด้วยตะปูมันจะไม่แน่นนะครับเสริมนะครับเสียเวลานิดนึงคือเสริมรัดยิ่งแน่นยิ่งดียิ่งเยอะยิ่งดีนะครับยิ่งแน่นยิ่งดีนะครับทำทั้งจุดให้แน่นนะครับแล้วบ้านท่านจะได้รับความเสียหายจากลมพายุน้อยที่สุดนะครับน้อยที่สุดจะช่วยท่านได้นะครับเซฟเงินเซฟสิ่งของในบ้านที่จะชำรุดเสียหายนะครับต้องมาเสียเวลาซ่อมนะครับอันนี้สามารถช่วยได้ครับขอบคุณครับกดติดตามกดไลค์นะครับของช่างไอเดียบันเจิดด้วยครับขอบคุณครับ